ไม่เรื่องเรื่อง เ
เป๋าที่วางอยู่ตรงนู้นของพี่ครับสีน้ำเปล่าให้บอกอันนี้สีอะไรพี่ขอช่วยเลยหน้าบอกเลย
กันดีกว่า